มาพบกับน้องจัสมินนะคะวันนี้น้องจัสมินจะมาถ่ายจุ๊บแมวจอมป่วนน้องอูฟูของน้องจัสมินนะคะค่ะงั้นไปคุยกับจุ๊บแมวจอมป่วนเลยนะคะชอบมีหนูนะคะเราจะมาล่อน้องนะคะดูนะคะมันก็ไอแมวป่วนนั่นเองโยดูนะคะดูเวลามันเล่นนะคะมันเล่นอย่างรุนแรงแบบให้มันเล่นมือหนูนะคะน่ารักว้าไม่เกือบขวนหนูค่ะอย่าลืมก่อนแอดมินมีช่องนะคะชื่อช่องรายการเรื่องเล็กๆของเด็กๆนะคะมันตีเอเมลป่วนชื่อรายการเรื่องเล็กๆของเด็กๆนะคะแล้วก็อย่าลืมกดเข้าไปในจัสมินได้ไปโผล่รายการเรื่องเล็กๆของเด็กๆในเรื่องจินนี่นะจ๊ะนะคะและที่สำคัญนะคะอย่าลืมกดเข้าไปดูจัตุพรไส้โสมถ้าเกิดอยากดูจัสมินอีกก็กดพี่น้องจัสมินสอนทำสลามกินได้ก็จะมีอีกแบบว่าน้องจัสมินน่ะขนมกระดาษระหว่างแช่ตู้เย็นกับไมโครเวฟจะอันไหนจะอร่อยกว่ากันนะคะที่สำคัญเนี่ยก็ยังมีน้องจัสมินรีวิวขนมกระดาษกับหมักกับสายใหม่หมักฝรั่งนะคะนั่นแหละค่ะแล้วหลังจากแล้วก็พอกดเข้าไปดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะไอ้แมวหมามันข่วนหนูเมื่อกี้แต่ว่าไม่เป็นแผลค่ะเนี่ยไม่เป็นแผลมองนะพี่ไม้ฮะฟูมองกล้องดีมองกล้องดีเก่งมากโอเคค่ะสำหรับวันนี้น้องจัสมินต้องลาไปก่อนนะคะบายบายเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะช่างเหอะไอแมวปวดกระโจนใส่หนูบายบายค่ะชื่ออูฟูค่ะชื่อเด็กชายพารวยเซ่บ้างบายบายจุ๊บ